สวัสดีครับผมบาสจากวันวอล์กเกอร์ครับวันนี้ครับผมอยู่แถวดาวคะนองนะครับวันนี้จะพาทุกคนนะฮะมาดูบรรยากาศตลาดอินดี้ดาวคะนองนะครับจะไปดูกันว่าณวันนี้นะครับวันที่9นะกันยายนนะมาดูกันว่าบรรยากาศในตลาดจะเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันเลยครับเอาละครับมาถึงแล้วนะครับตลาดอินดี้ดาวคะนองนะครับตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบ6 โมงแล้วนะครับแต่ว่าก็เนี่ยอย่างนี้นะก็ยังคง เดี๋ยวไปดูข้างล่างนะครับว่ามีอะไรบ้างครับเพราะว่าเท่าที่ดูจากสายตาข้างบนเนี่ยเท่าที่ดูจากสายตานะครับก็น่าจะคนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับคนก็อาจจะยังไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับว่าเป็นยังไงนะยังคู่กันเลยนะคะ อืมก็ต้องบอกว่าร้านเหล้านะครับก็เขายังไม่ได้ให้เปิดนะครับก็ยังต้องปิดอยู่นะครับนี่ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือโต๊ะนะครับ
กียร์ก็ตุกเลยตึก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 เลยกระดาษอินดี้ไหนอ่ะลิเตอร์เสื้อผ้าเขาบอกว่ามันเป็นทรงปล่อยบันไดเออจากซื้อไว้120 ตอนนี้เป็น130 เพราะสนับสนุนเลย ก็ต้องว่าผู้คนก็บางตานะครับคนก็บางตานะร้านอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังเหมือนแบบ มาไม่เต็มนะครับเปิดไม่ครบนะฮะส่วนร้านเหล้าก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยังไม่เปิดนะครับที่นี่ของเยอะนะครับทั้งเสื้อผ้านะครับเครื่องแต่งกายนะฮะอะไรต่างๆอิเล็กทรอนิกส์นะครับของเล่นนะครับเพียบ